นะครับฟังตรึงนะครับผมชาวเขมรนะครับผมวันเจ๊กเป็นคนเขมรนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยมาเด้อมาเด้ออันนี้เพลงอะไรฮะอมตุกโอ้อันนี้พายเรือครับอมตุกภาษาเขมรครับผมผมเพลงว่ามังครับต่อไปเป็นเพลงอะไรเฮ้ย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 เอาขันนะครับขันมาให้พ่อพ่อแม่หยอดกันได้เฮ้ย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 มาควานพวกมาป้อนมาเฮ้ยเฮ้ยต่อครับผมเพราะดีจังครับผมทำเต้นหน่อยทำเต้นหน่อยเร็วเฮ้ยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ยทำเต้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเต้นอันนี้เร็วอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยเร็วเร็วเร็วนะเร็วนะเร็วเร็วเร็วพ่อแม่ท่านใดที่อาจจะใส่กุหลาบ